ของพี่ก็คงบอกตัวเองว่า ขอบคุณตัวเองแหละครับแล้วก็ดีใจที่วันนั้นเราเลือกที่จะถอยออกมาเราวันนั้นแบบเราถอยออกมาแล้วเราเรียกว่าถอยมาเพื่อมองตัวเองอีกรอบหนึ่งแล้วเราได้รู้จริงๆว่าเราชอบอะไรนะคือถ้าวันนั้นพี่ยังพยายามฝืนไปต่อพี่อาจจะเกลียดการร้องเพลงไปเลยจริงๆก็ได้ครับผมแต่ดีใจที่วันนั้นเลือกถอยออกมาแล้วได้รู้ว่านี่แหละการร้องเพลงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่จริงๆครับผมครับก็ได้เป็นนักร้องแล้วนะเป็นนักร้องที่ดีด้วยนะนะจ๊ะอันนี้สอนเหรอสอนตัวเองนะจ๊ะครับผมของผมก็ขอบคุณทุกอย่างทุกสิ่งที่มันพาเรามาถึงวันนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามที่ลีดมาที่นำพาเราให้มาลงตรงนี้ได้ก็ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับพวกเรา Verse ผมพี่ครับโทรุครับสงกรานต์ครับความหมายของชื่อวงจริงๆคำว่า Verse มันมาจากท่อนเพลงฮะเพลงก็จะมีท่อน Verse ท่อนอินโทรท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ท่อน Verse เนี่ยจะเป็นท่อนที่นำคนฟังเข้าไปสู่ความหมายใจความของเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็ทีนี้เนี่ยพวกเราก็เลยคุยกันเนาะว่าเราอยากให้วงเราเนี่ยเป็นเหมือนกับสะพานในการเชื่อมคนดูกับเพลงแต่ละเพลงเนี่ยเข้าด้วยกันครับผมก็คือเหมือนที่พวกเราเนี่ยพาคนดูเข้าไปสู่เรื่องราวของเพลงใช่ครับแล้วความหมายของ verse อีกแบบหนึ่งก็คือที่จะเห็นที่เราเขียนว่า V 3 RSE 3ก็คือพวกเรา3คนเลยครับผมครับถ้าเริ่มต้นจริงๆก็คือทาง White Music นะครับเพราะว่าเขามีโปรเจกต์เนาะเขามีโปรเจกต์ที่อยากทำvocal boy group ครับผมทีนี้ก็ลองหาเด็กๆเฟรนนีหรือว่าเด็กๆที่เข้าตามาแบบลองออดิชั่นดูครับคนแรกเลยก็จะเป็นพี่โทเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าทาง White Music อยากทำแบบนี้จะมีโปรเจกต์นี้ใช่ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เข้ามาเป็นเทรนนีพอดีครับซึ่งตอนนั้นเหมือนทางไว้เขาก็มองว่าน่าจะมารวมกับพี่โทได้ก็เป็นผมเข้ามาเป็นคนที่2หลังจากนั้นก็อีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็อยู่กันมา2คนพักหนึ่งเลยจนสงกรานต์เข้ามาครับหมดสัญญากับไอดอลเริ่มจากที่โทชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กครับแล้วก็ชอบดูรายการประกวดร้องเพลงครับก็ดู The Star ดู AF อะไรเงี้ยดูพวกนักล่าฝันครับดูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบแล้วก็มีความฝันว่าถ้าอายุแบบถึงเกณฑ์แล้วก็จะไปสมัครอะไรเงี้ยฮะพออายุ15ก็ไปสมัครเลยใช่ครับก็ไปเวทีแรกก็ไป The Star ปี8ฮะก็ไปแล้วก็ตกรอบก็ไปปี9ก็ตกรอบอีกไปปี10ก็ตกรอบแล้วก็เปลี่ยนเวทีฮะแล้วก็ไปปี11 12 13 10 11 12 13ไม่มีขอโทษทีครับ ก็ไป AF ครับก็ตกรอบหมดเลยใช่ทีนี้พอมันตกรอบบ่อยๆแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคิดกับตัวเองแล้วว่าแบบเราจะเป็นนักร้องได้จริงๆไหมอะไรเงี้ยเราชอบร้องเพลงนะแต่ว่าในเวทีประกวดเนี่ยเขาต้องการเราจริงๆหรออะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนทิศทางฮะก็เลยลองไปเป็นนักแสดงดูบ้างเป็นนักแสดงดูก็คิดว่าก็มีกระแสพอสมควรครับก็มีแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เล่นไปแต่เรารู้สึกว่าตรงนี้ก็ยังไม่ใช่คือก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ฟูลฟิลตัวเองฮะยังไม่แบบความฝันของเรามันคือการเป็นนักร้องอะไรเงี้ยฮะก็เลยพอดีทาง White Music ทาง GMM ติดต่อมาพอดีลองมาออดิชั่นดูไหมอะไรเขามีโปรเจกต์อะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปดูปรากฏว่าก็ติดก็ได้เข้าร่วมโปรเจกต์อะไรเงี้ยก็เป็นอีก1ก้าวใหม่ที่ได้เริ่มแบบในการเป็นนักร้องเต็มตัวครับผมมาเริ่มจากร้องเพลงเล่นกีตาร์ลง YouTube อะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นก็มีทางเหมือนครีเอทีฟ
ที่เขาเป็นสเกลเขาทักเข้ามาใน IG ส่วนตัวว่าอยากให้มาออดิชั่นที่ GMM Music ครับซึ่งก็พอได้มาออดิชั่นก็ได้ผ่านเข้ารอบมาเป็นเทรนนีของ GMM Music ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเหมือนเราไม่รู้ว่ามันเป็นค่ายอะไรแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลมาก่อน ซึ่งมันเป็นไอดอลซึ่งเราเต้นไม่เป็นเลยเราเต้นไม่ได้เลยครับซึ่งตอนนั้นมันมีความกดดันด้วยแล้วก็มีความแบบว่าเหมือนมีความคาดหวังที่เราแบกไว้อยู่อะไรเงี้ยซึ่งก็เทรนมาเรื่อยๆจนเพื่อนที่เทรนมาด้วยกันก็เริ่มทยอยออกไปเป็นศิลปินเพื่อนผู้ชาย5 คนเอาไปว่าเพื่อนหลายๆคนทยอยออกไปเป็นศิลปินก็มันแล้วเราก็ยังอยู่กับที่อะครับซึ่งมันประมาณ 4-5 ปีแล้วมันก็เกิดความท้อแล้วก็แบบว่าแล้วเราเอายังไงต่อดีอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงดีเนาะแบบจะกลับไปเป็นทำอะไรของตัวเองเลยดีไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งก็มีความท้ออยู่พอสมควรก็จนกระทั่งเทรนมาเรื่อยๆก็ทางพี่ทีมค่ายตอนนั้นก็เลยส่งให้แบบเขาไม่มีแพลนอะไรให้เราก็ให้ลองไปรายการ Survival ครับชื่อ Last Icon ก็ได้ไปแล้วก็เหมือนพอได้ไปเจอสังคมใหม่ๆได้ไปเจอแบบเพื่อนที่เขามี passion แล้วก็เหมือนเราได้เติมพลังไฟในใจเราเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไปถึงรอบลึกๆแหละก็ตกรอบแล้วก็กลับมาเทรนใหม่แต่ว่าตอนนั้นกลับมาเทรนแล้วก็มีไฟแล้วเหมือนแบบได้เพื่อนๆจากรายการอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ตั้งใจกันมากๆแล้วก็แบบว่ามีพลังใจกันสูงมากเลยแล้วเราก็กลับมาเทรนเสร็จปุ๊บก็เทรนไปประมาณ1-2 ปีครับก็ทางค่ายเขาก็เรียกเข้าไปคุยว่าเขายังไม่มีแพลนอะไรให้จริงๆอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยแล้วก็เหมือนหมดสัญญากับทางไอดอลตอนนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าเราก็ท้ออยู่แล้วก็เหมือนเรากลับมาพร้อมกับแรงใจอันแกร่งกล้าแล้วเราก็ผิดหวังอีกรอบอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เคว้งอยู่แต่พอดีว่าทางตอนนั้นอะทาง White Music ก็เรียกเข้าไปออดิชั่นแล้วก็เป็นโปรเจกต์ Verse พี่ชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กเลยครับคือรู้ตัวตั้งแต่เด็กเลยว่าตัวเองเนี่ยชอบดนตรีนี่คือรวมทั้งการเต้นการร้องทุกอย่างที่เป็นการให้ความบันเทิงครับผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันแต่ว่าที่ชอบที่สุดเลยเนี่ยคือการร้องเพลงครับเพราะว่าคุณพ่อก็เล่นกีตาร์คุณพ่อก็เป็นนักดนตรีเขาชอบเปิดเทปฟังในบ้านคุณแม่ก็ชอบเปิดเพลงฟังอยู่ว่าคือเหมือนเราโตมากับเสียงดนตรีตลอดไงฮะตอนเด็กๆแล้วก็เราก็ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับร้องเรื่อยๆจนคือที่บ้านเขาบอกว่าเราเสียงดีนะเราเสียงดีแต่เราดื้อฮะเราไม่เชื่อที่บ้านเพราะว่าเราคิดว่าคนที่บ้านอ่ะคนกันเองอ่ะยังไงก็อวยกันอยู่แล้วตอนนั้นฮะประมาณแบบป .4 ป .5 มั้งครับตอนประถมแล้วก็ลองประกวดเวทีโรงเรียนดูละกันเป็นเวทีเล็กๆเพื่ออยากรู้ว่าเราเสียงดีจริงไหมแค่นั้นแหละครับก็ประกวดครับแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าพีคร้องเพลงเพราะใช่เราก็เลยรู้สึกว่าดีจังเลยแบบว่าโอเคเราเป็นคนร้องเพลงเพราะเราทำสิ่งนี้ได้ดีเราก็ลองทำต่อทีนี้พี่ก็ลองไปเรียนอย่างอื่นเพิ่มครับตอนนั้นก็จะเป็นตีกลองเป็นอะไรไปหัดเล่นกีตาร์ไปเรื่อยครับผมแล้วก็พอเข้ามปลายก็เริ่มอยากจะจริงจังจริงๆแล้วก็เลยไปคุยกับเพื่อนว่าอยากลองทำวงดนตรีอะไรเงี้ยฮะก็ตอนนั้นพีคยังตีกลองอยู่ก็พอดีว่าเพื่อนที่สนิทกันที่จะตั้งวงด้วยกันนะฮะเป็นมือกลองเหมือนกันเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราร้องให้ก็ได้เพราะว่าเรายังพอร้องเพลงได้ช่วงนั้นก็ทำเรื่อยๆแต่ม.4 ม.5 ม.6ครับก็ทำมาตลอดจนเราเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วมันเป็นสิ่งที่เราเลิกเรียนเราก็จะไปซ้อมดนตรีเราอยู่กับดนตรีทุกวันเลยครับจนเราคิดว่าเราน่าลองเรียนต่อสายดนตรีไหมถ้าเราแบบเราชอบมันขนาดนี้ครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำเป็นอาชีพจริงจังเลยนะตอนนั้นแต่ว่าทางที่บ้านก็แอบถามแอบเป็นห่วงนิดนึงแหละครับว่า
ไปเรียนดนตรีแล้วจะได้อะไรมันจะออกมาเป็นอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับผู้ใหญ่เขาก็ถามพี่ก็ลองทำวงประกวดหลายๆที่เลยครับแบบทำให้เขารู้ว่าพี่ทำได้นะพี่แบบพี่สามารถเรียนได้จริงๆพี่สามารถทำได้จริงๆอย่างเงี้ยครับผมช่วงนั้นก็พักหนึ่งเลยครับจนกว่าที่บ้านเขาจะยอมให้ไปเรียนหลังจากนั้นพี่ก็มีเริ่มประกวดครับประกวดตอนนั้นเป็นTo be number one idol ก็ประกวดจนติดแล้วก็ได้ตำแหน่งมาครับได้ตำแหน่งมาเสร็จปุ๊บก็ช่วงนั้นเขาก็จะมีทัวร์ทั่วประเทศเลยครับตามต่างจังหวัดแล้วก็เป็นช่วงที่พี่เข้าปี1พอดีที่ด้วยความที่พี่อยากตั้งใจทำทั้ง2อย่างนะฮะให้มันออกมาดีที่สุดพี่ก็เลยเรียกว่าตอนนั้นเหมือนยังจัดการเวลาตัวเองไม่ได้สักเท่าไหร่ครับเพราะว่าทางงานก็อยากจะทำทางเรียนก็อยากจะเรียนให้ดีไม่อยากให้ขาดอย่างนี้ครับด้วยความที่เราสู้เพื่อมันมาทั้ง2อย่างเลยทีนี้ก็เรียนก็ขาดบ่อยงานก็ขาดบ่อยเพราะว่าถ้าขาดงานก็ต้องมาเรียนขาดเรียนก็ต้องไปทำงานอย่างเงี้ยครับใช่เราก็เลยว่าไหวไหมอะไรเงี้ยครับจนแบบว่าขึ้นปี2มาเราก็ยังมีงานต่อตอนนั้นก็ไปเป็นThe Face Men ครับตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังควรทำอยู่ไหมแล้วด้วยความที่เรามาจากต่างจังหวัดนะครับเราเริ่มพอเราเห็นโลกที่มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นเราเจอคนที่มันเก่งๆแล้วณตอนนั้นนะฮะสถานที่ที่เราอยู่แวดล้อมที่เราอยู่คือคนเก่งมารวมกันทั้งหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่านี่ต้องเก่งขนาดนี้เลยเหรอถึงจะเป็นมาตรฐานของการเป็นนักร้องอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเริ่มตั้งความสงสัยกับตัวเองว่าเรายังเป็นนักร้องได้อยู่ไหมเรายังควรร้องเพลงอยู่ไหมเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเก่งเลยเราเรียนก็ไม่รู้เรื่องเราอะไรก็ไม่รู้เรื่องเราแบบลองทำอย่างอื่นดีไหมอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยเป็นการกดดันตัวเองไปหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจครับว่างั้นลาออกจากโรงเรียนดนตรีเพื่อที่จะทำงานตอนนั้นรู้สึกอยากทำงานมากกว่าเลือกที่จะทำงานแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะกลับมาร้องเพลงอีกแล้วไม่ร้องเพลงแล้วเราจะไม่ร้องเพลงแล้วเพราะเราอย่างที่บอกฮะเราคิดว่ามาตรฐานมันควรจะสูงไปสำหรับเราคงจะร้องเพลงไม่ได้ฉะนั้นก็ทำหลายอย่างครับหลังจากนั้นมาก็ทำหลายอย่างลองเป็นพิธีกรเป็นในแบบลองแคสโฆษณาทำลองไปแคสซีรีส์อะไรเงี้ยครับผมก็ลองทำหลายอย่างอยู่ครับประมาณ3 ปีเลยแต่ว่าเหมือนเรามาตกตะกอนได้แล้วเรารู้สึกว่าเรายังชอบดนตรีอยู่สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการร้องเพลงอยู่ดีอย่างอื่นเราทำได้แต่ว่าสิ่งที่เราอยากทำที่สุดก็ยังไงก็หนีไม่พ้นการร้องเพลงครับแต่ตอนนั้นพี่แค่รู้สึกว่าเราคงไม่มีโอกาสแล้วในการที่จะกลับไปหาแบบเวทีประกวดหรือว่าไปเสนอค่ายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นพี่ก็น่าจะด้วยความใช่ครับตอนนั้นพี่ก็น่าจะประมาณ20กว่าแล้วก็ช่วงนั้นก็เห็นว่าคนที่เขาจะไปรายการประกวดไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นเด็กๆน้องๆใช่15 16 17ประมาณนี้ฮะเรารู้สึกว่าเราน่าจะโตเกินไปหน่อยแล้วครับผมจนวันหนึ่งแกรมมี่โทรมาพี่ก็รู้สึกว่านี่แหละโอกาสที่หามานานมากๆเลยหลายอารมณ์มากเลยวันนั้นทั้งความตื่นเต้นความสุขตื่นตันเศร้าอยู่ๆก็น้ำตาไหลอยู่ๆก็ยิ้มบนเวทีเหมือนเป็นไบโพล่าครับ คือขึ้นอย่างเงี้ยตึงดังอยู่ๆก็สนุกเย้เพลงช้าปุ๊บน้ำตาจะไหลอีกแล้ว อะไรเงี้ยคือผมอยู่บนเวทีผมมองลงไปข้างล่างเวทีเนี่ยแปลกมากเลยคือสายตามองใครเนี่ยคนนั้นทำงี้ตลอดเลยครับแบบคือร้องไห้หมดแล้วทำให้ผมแบบว่าแบบจะร้องตามไปด้วยคือมองใครก็ร้องไปหมดขนาดมองขึ้นมาบนเวทีหันมาหาเพื่อนทั้งสองอ้าวไอ้นี่ก็ปาดน้ำตาอยู่ไอ้นี่ก็ปาดน้ำตาอยู่เราก็ฮึบอย่าไปร้องเดี๋ยวอย่าไปร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามแบบมันหลากหลายอารมณ์จริงๆอย่างที่บอกคือแบบมันเราได้ทำเราได้เป็นศิลปินเต็มตัวสักทีอะไรเงี้ยสิ่งที่เรารอมานานสิ่งที่เราอยากจะเป็นมันได้เป็นหมดแล้วคืออธิบายออกมาเป็นคำพูดแบบยากมากยากมันตีกันไปหมดทุกความรู้สึกมันแต่ว่าโดนมวลรวมคือมีความสุขมันเป็นวันที่มีความสุขมากๆแบบแทบจะมากที่สุดในชีวิตวันหนึ่งเลยครับสงกรานต์หลังจากลงเวทีสงกรานต์บอกตลอดนะครับโคตรมีความสุขเลยโคตรมีความสุขทุกคนบอกเหมือนกันหมดครับเพราะว่าอย่างทุกๆคนที่อยู่ข้างหน้าเราอะฮะก็จะเรียกว่าเป็นคนที่
มีความหมายกับ ครับ พวกเราในหลาย ครับ ๆ ด้านครับผมไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิทกั ครับ หรือว่าคนที่เขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์กับชีวิตเราอะครับผม ครับ เขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นกันหมดแล้วเหมือนกับว่าเขาเห็นเราเติบโตมาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นแค่แบบว่าเด็กยังไม่มีความสามารถอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้เก่งเท่าแบบทุกวันนี้ตอนที่เขา ครับ มาเห็นแล้วเหมือนว่าพอเขามาเห็นแล้วเขาร้องไห้ให้เราแบบเนี้ยเราเลยรู้สึกว่า impact สุด สุด สุดเราก็เลยแบบว่า กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ เธอน่ะจะเอายังไง แต่ว่าด้วยความที่ในเนื้อเพลงอะครับ มันเป็นคำถามก็จริง แต่ว่าตัวคนถามอะมีคำตอบอยู่แล้ว ว่าอยากให้ว่าอยากให้คุณน่ะตอบแบบไหน อะไรประมาณนั้น ซึ่ง ครับ เขาเลือกไว้แล้วในใจเขาอะคำตอบต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ใช่ ซึ่งมันเป็นคำถามที่เดินเข้าไปถามเขาเลยว่าเธอจะให้เรียกเบบี้หรือที่รัก เธอจะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉันเนี่ยมันก็คือแบบถามไปแล้วแบบว่ารวบไปเลยอะไรเงี้ยครับ เรื่องความหมายของเพลงก็จะเป็นออกผู้ชายกวนๆอะไรประมาณนั้น ทะเลนหน่อย คาแรค ขี้ เตอ เล่ ร์ น เป็นทะเล อะไร น เงี้ยครับ ใช่ ก็ค่อนข้าง เหมาะเนาะ รีเลทกับคาแรคเตอร์พวกเราสามคน เหมาะเนาะ เหมาะเนาะ ตอนแรกที่ฟังอะฮะเราอะยังไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเพลงขนาดนั้น ใช่ เราแค่ฟังแล้ว เอ้ย อย่างที่บอกเมื่อกี้คือแบบเอ้ย เราสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ เรา อะไรงี้ย เราเป็นคนแบบนั้น ใช่ เลย ค เหร รับ อใช่ แต่พอพวกเราอัดเสียง พวกเราได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเพลง ได้ซึมซับความรู้สึกของเพลงนั้นแล้วเรารู้สึกว่า นี่แหละ นี่แหละ เนี่ยเรา ใช่ครับนี่แหละ แล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับการเป็นเพลงแรกด้วย เพราะว่า ครับ ด้วยความที่ สนุกเนาะ ใช่ค่ะแล้วก็ จังหวะ คาแรคเตอร์เพลงกับ อืม กับคาแรคเตอร์พวกเราอ่ะ ครับ มัน เข้า เหมือนกันครับ กัน ใช่ ครับ เราก็เลยว่าเพลงเนี้ยน่าจะเป็นการ introduce คนดูได้ดีว่านี่คือ verse นะ ตอนนี้คือเรายังอย่างที่บอกอะด้วยความที่เรายังอยากทำงานให้สนุกต่อไป ครับ แต่ว่าถ้าให้มองเป้าหมายจริง ๆ เลยเนี่ยเราว่ายังไงพี่โท คือผมอะมีความฝัน ผมมันมีความฝันว่าแบบว่า คือผมอะอยากเดิน หรือพวกเราทั้ง3 คนอะนะ อยากเดินไปไหนก็ตามที่สักที่หนึ่งที่สมมุติว่าเราไปกินไปหากินข้าวกัน เดินเล่นแล้วกันนะเดินเล่นที่วันที่ไม่ใช่มีงานหรืออะไร ที่ไม่ใช่เรามาโปรโมทอะไรเงี้ยแล้วเราไปบังเอิญได้ยินเพลงเรากำลังเปิดอยู่ที่นั่นที่นี่ ไปที่ไหนก็ได้ยินเพลงเราอะไรเงี้ยคือมันอะอยากรู้เหมือนกันว่าฟิลนั้นมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แบบสมมุติว่าเราไปออกงาน เราไปมีงานเราร้องเพลงให้แฟนๆฟังเนี่ยแล้วก็แฟนๆก็ร้องตามพวกเราได้แบบเสียงแบบกระหึ่มอันนั้นคือความฝันฮะอันนั้นคือความฝันแบบอยากรู้เหมือนกันว่าฟิลนั้นมันจะรู้สึกขนาดไหนอะไรประมาณนั้นครับพีคมีไหม ของพิกมีของพิกก็คล้ายๆพี่โทคืออยากให้เพลงของเราอะฮะเป็นที่รู้จักให้เพลงของเราเป็นเพลงที่ทุกๆคนสามารถฟังได้เปิดได้ แล้วก็เราเดินไปไหนแบบอย่างที่พี่โทบอกเราเดินไปไหนเราก็เจออยู่บ้านที่เราอาจจะแบบเหลือบไปมีคนฟังเพลงเราอยู่อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าร้านอาหารนี้กำลังเปิดเพลงเราร้านนั้นเปิดเพลงเราอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นการขับรถแล้วก็ได้ยินเพลงตัวเองมาจากวิทยุ ซึ่งแบบมีคนขอไปอะไรเงี้ยผมเรารู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เติมใจเราได้แบบดีมากๆเลยครับ สงกรานต์แล้ว ของผมถ้าให้วางเป้าหมายจริงๆคงอยากให้วันหนึ่งแบบว่าไม่ว่าใครสมมุติใครสักคนหนึ่งนึกถึงคนที่วงที่ร้องเพลงได้เพราะอยากให้พวกเขานึกถึง verse เหมือนแบบว่า ครับ วงร้องประสานเสียงดีร้องเพลงดีวงที่สนุกสนานอะไรเงี้ยอยากให้ verse เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาคิดถึง ครับ ใช่ ลูกค้าอย่างเงี้ยเนาะ ถูกต้องพวกเราก็ เอ้ยวงไหนมันร้องดีวะเพิร์สอันนี้ แล้ววงเราตลกด้วย ก็ MV เอาไงครับ ตอนนี้ออกแล้วนะครับผมถ้าใครอยากดู MV ก็สามารถไปดูได้ที่ Official White Music นะครับ ส่วนสำหรับเพลงเนี่ยก็ปล่อยไปแล้วนะครับผมทุก streaming platform เลยครับ ครับผมพวกเราก็มีช่องทางการติดตามนะครับ ก็คือ Official Verse นะครับ Official เขียนปกติ ส่วน Verse คือ V3RSE ก็มีคอนเทนต์
หลาย ๆ รูปแบบเลยครับ ใช่ ล่าสุดเพิ่งลงไปก็เป็น behind the scene ของ MV ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่างๆ ก็เข้าไปติดตามด้วยนะครับฝากด้วยครับ ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับเราไม่ได้มีแค่เพลงเอาไงครับครับ เราปล่อยเพลงเอาไงครับ บวกโบนัสแทร็กให้ด้วยอีก 3 เพลงนะครับ ก็ไปตามฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเลยครับ ต่อไปนี้เวลาเราจะปล่อยเพลงใหม่เราก็จะรวมโบนัสแทร็กไปด้วยในเพลงนั้นครับ ก็ติดตามเราได้ทั้งปีเลยครับ ก็ตารางงานของพวกเรานะครับ ต่อไปนี้สมมุติว่าเราจะไปไหนเราอยากจะทำอะไร ใช่ ก็จะติดตามกันได้ที่ Official Verse แล้วก็ White Music ครับ ครับ ทุกช่อง ผม ทางเลยครับ ใช่ครับ เราก็จะลงตารางงานของพวกเราไว้เนาะใน ใช่ แต่ ครั ละ บ เดือนนั้นครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้ครับ หวังว่าจะเจอกันนะครับ